ถ้าจะเรียกแบบภาษานิยายให้มีบรรยากาศของความตื่นเต้นการผจญภัยหรือความลึกลับสามารถใช้คำว่าป่าดงดิบได้เลยป่าแบบนี้มีต้นไม้สูงใหญ่เติบโตเบียดเสียดกันหนาแน่นฝนตกหลายเดือนต้นไม้ได้